ผมมองไม่เห็นเลยนะฮะว่าจะมีธุรกิจอะไรที่เดินเข้าไปสู่อนาคตได้โดยปราศจาก creativity หรือการสร้างสรรค์นะครับพวกคุณทุกคนนั่นแหละเป็นอยู่แล้วครับเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถในการสร้างสรรค์อยู่แล้วอย่างเต็มเปี่ยมถ้าใครไปบอกคุณว่าไม่ใช่อย่าไปเชื่อนะฮะสวัสดีครับผมดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับผมเป็นสถาปนิกครับอุปสงค์ก็คือจำนวนประชากรที่น้อยลงอุปทานก็คือทรัพยากรที่เรามีเหลืออยู่ในโลกทั้งสองอย่างนี้จะน้อยลงไปทั้งคู่คำถามก็คือว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันยังขยายตัวในอัตราที่เลี้ยงโลกของเราไปได้เนี่ยได้อย่างไรถ้าผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะก็อาจจะเรานึกถึงแก้วน้ำสักใบหนึ่งวันนี้เราขายมันอาจจะประมาณ 20-30 บาทแต่เมื่อเราเอาเนื้อแก้วเท่ากันเนี้ยไปผลิตเป็นแก้วที่มีคุณค่าของการออกแบบเนี่ยใส่เข้าไปเราก็อาจจะขายแก้วนี้ได้ในราคาที่สูงขึ้นอาจจะเป็น100 บาทหรือ120 บาทนี่คือวิธีที่เรามองเห็นว่าตลาดในอนาคตเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้มีมูลค่าสูงขึ้นได้และในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถเอาผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปสู่ตลาดซึ่งมีความหลากหลายมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นและในขณะเดียวกันก็มีจำนวนผู้ซื้อน้อยลงในอนาคตวิธีเดียวที่เราจะแก้ไขหรือปรับปรุงหรือพัฒนาวิธีคิดทางเศรษฐกิจของเราได้นะฮะจากจุดนี้ก็คือการสร้างสรรค์เนี่ยหรือ creativity เนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญเราจะเห็นว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจากวันนี้การแข่งขันมันจะอยู่ในระดับที่สูงทันทีนะครับหรือมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงดีถ้าเกิดคุณมีความคิดหรือมีไอเดียใหม่ๆหรือมีการสร้างสรรค์อยู่ในธุรกิจนั้นๆเพราะฉะนั้นจากมุมมองผมในฐานะที่เป็นสถาปนิกเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยนะฮะว่าจะมีธุรกิจอะไรที่เดินเข้าไปสู่อนาคตได้โดยปราศจาก creativity หรือการสร้างสรรค์นะครับคำถามก็คือว่าแล้วเราพร้อมตัวนั้นหรือยังเราพร้อมหรือเรามีกลไกหรือยังที่จะสร้างผู้คนที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์ในระดับสูงศักยภาพเหล่านี้ก็คือศักยภาพของธุรกิจที่เราเรียกว่า creative economy นะครับก็คือการมองภาคเศรษฐกิจที่สามารถสร้างคนที่มีศักยภาพในการสร้างนะครับ creative economy ถ้าแปลตรงตัวก็หมายถึงธุรกิจหรือเศรษฐกิจที่เกิดจากการสร้างสรรค์ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของภาพยนตร์หรือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของหนังสือแต่งเพลงการออกแบบเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ต้องอาศัยการสร้างสรรค์เนี่ยเป็นหัวใจในการสร้างธุรกิจเหล่านั้นผมว่าทุกสิ่งที่เราเรียกมันหรือมันถูกสร้างขึ้นจากการสร้างสรรค์ทั้งหมดอันนั้นคือ creative economyวันนี้ผมมี5เรื่องนะครับที่อยากให้ทุกคนนำกลับไปคิดที่เกี่ยวกับ creativity และก็ creative economy นะครับข้อที่1นะครับ temporary monopoly นะครับในอนาคตเนี่ยเราจะไม่เห็นการผูกขาดของสินค้าและบริการแบบถาวรอีกต่อไปนะครับทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบชั่วคราวถ้าเรานึกภาพมันเป็น sine curve นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับ sine curve ที่ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับจุดที่สูงสุดนั่นคือจุดที่มันเกิด wealth หรือเกิดความมั่งคั่งขึ้นนะครับในบริษัทหนึ่งเนี่ยจากจุดนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นการสร้าง temporary monopoly เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับในธุรกิจหนึ่งในบริษัทหนึ่งต้องสร้างตัวเองแล้วก็สร้างตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าผมยกตัวอย่างเช่น Facebook ก็ต้องสร้าง new temporary monopoly เป็น metaverse เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าสิ่งเดียวที่จะพาคุณไปสู่จุดสูงสุดของ wealth ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ creativity ผมจะทำให้เห็นว่า temporary monopoly สัมพันธ์โดยตรงกับความมั่งคั่งหรือ wealth และก็สัมพันธ์โดยตรงกับ creativity นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ silent knowledge หรือองค์ความรู้แบบเงียบสิ่งหนึ่งเลยที่เราผิดพลาดกันมากนะครับคือเรามองเห็นองค์ความรู้แต่ในส่วนที่เป็น articulated knowledge หรือองค์ความรู้ที่บันทึกได้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราอ่านนะครับเข้าไปในเว็บไซต์หรือเข้าไปในอินเทอร์เน็ตต่างๆที่เราเห็นข้อมูลต่างๆอยู่นะครับถ้าผมจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างสมมุติว่าเวลาที่เรา
ยื่นโน้ตให้กับนักดนตรีเนี่ยครับโน้ตตัวนั้นเป็น articulated knowledge นะครับแล้วก็ทันถ่ายทอดบทเพลงผ่านโน้ตเพื่อให้เขาเล่นดนตรีได้ก็เป็น articulated knowledge นะครับแต่ว่านักดนตรีคนนั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถเล่นเครื่องดนตรีเล่นชิ้นนั้นหรือเพลงนั้นเนี่ยได้ซาบซึ้งเท่ากับอยู่กับครูดนตรีเนอะไหมฮะแล้วก็นั่งอยู่กับครูดนตรีและครูดนตรีก็ถ่ายทอดเทคนิคทุกอย่างกลเม็ดต่างๆให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างซาบซึ้งนะครับอันนั้นคือ silent knowledge คำถามคือว่าทำไมการศึกษาไทยหรือการศึกษาส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังล้มเหลวเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับ silent knowledge เลยเราไม่ให้ความสำคัญกับ articulated knowledge เป็นหลักซึ่งในปัจจุบันนะฮะความรู้ที่มันสามารถบันทึกได้มันถูกบันทึกไปหมดแล้วครับมันถูก copy ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราเด็กของเราเนี่ยสามารถจะหาความรู้ที่เราเรียกว่า articulated knowledge ได้จากที่อื่นมากกว่าที่โรงเรียนทำให้โรงเรียนเนี่ยที่มุ่งแต่จะถ่ายทอด articulated knowledge อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เป็นที่น่าสนใจอีกต่อไปสำหรับเด็กนะครับถ้าเรากลับมามองการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งสองด้านให้ได้เนี่ยแน่นอนเมืองก็จะเป็นเมืองที่น่าตื่นเต้นโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนที่น่าตื่นเต้นเมืองที่มีศักยภาพในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้ง silent knowledge ได้แล้วก็ articulated knowledge ได้อันนี้เราถึงจะเรียกว่าเป็นเมืองที่เป็นแหล่งกำเนิดของการสร้างสรรค์นะครับข้อ3นะฮะ creativity คือ what is possible within the context มันเริ่มต้นจากประโยคนี้ประโยคเดียวเลยนะครับคือการมองหาความเป็นไปได้ในบริบทที่ฉันอาศัยอยู่ในการมองหาความเป็นไปได้นั้นเนี่ยนะครับเราต้องมองออกไปที่ความเป็นไปได้ที่ไม่ได้มาจากตัวเราแต่มาจากบริบทที่อยู่โดยรอบผมอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นไดอะแกรมมาหนึ่งนะครับชุดหนึ่งซึ่งเวลาที่เราสร้างจุดขึ้นมา1จุดเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกครับว่ามันเป็นความเป็นไปได้ของรูปอะไรนะครับจนกระทั่งจุดเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น2จุดเป็น3จุดในจังหวะที่มันเป็น3จุดเนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นความเป็นไปได้ของสามเหลี่ยมนะครับแต่เมื่อจุดเหล่านั้นมันเพิ่มขึ้นเป็น4จุดคุณก็อาจจะคิดว่าเป็นความเป็นไปได้ของสี่เหลี่ยมความเป็นไปได้ที่แท้จริงมันจะปรากฏขึ้นเมื่อบริบทมันมีมากพอนะครับเมื่อจุดเหล่านี้ถูกเติมขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เป็นบริบทของความเป็นไปได้นะครับคุณก็จะเริ่มเห็นมองเห็นความเป็นไปได้เหล่านั้นเนี่ยชัดขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณก็คงจะตอบได้ว่าอันนี้คือวงกลมนะครับเมื่อบริบทมันมากพอเนี่ยมันจะก็ทำให้ความเป็นไปได้เนี่ยมันผุดขึ้นมาเองสังเกตนะฮะคุณไม่ต้องแม้กระทั่งพยายามคิดด้วยครับคุณมองเห็นเลยว่าอันนี้มันเป็นความเป็นไปได้ของวงกลมมันจะผุดขึ้นมาโดยที่คุณไม่ต้องใช้ความพยายามถ้าเราสามารถมองเห็นตัวนี้ได้และเรามีบริบทเหล่านั้นที่มากพอผมบอกได้เลยครับว่าความเป็นไปได้มันจะผุดขึ้นแบบอัตโนมัติและนั่นคือความมหัศจรรย์ของการสร้างสรรค์นะครับนั่นคือความมหัศจรรย์ของ creativity ข้อ4ที่ผมอยากให้จำไว้นะครับก็คือ altering the context หรือพลิกบริบทบางครั้งที่เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในบริบทบางอย่างแล้วเราก็บอกว่าผมมองไม่เห็นความเป็นไปได้เลยครับในบริบทนั้นๆผมก็จะแนะนำว่าให้เราลองทำการ altering the context นะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเรามองเข้าไปในห้องหนึ่งแล้วมองไปในห้องนั้นเนี่ยเราพยายามจะหาทางออกจากห้องนั้นเรามองไปตรงไปข้างหน้าซ้ายขวาหน้าหลังทุกทิศทางแล้วเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีทางออกเลยสิ่งที่เราจะทำเพื่อจะหาทางออกไปจากห้องนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องพลิกบริบทหรือ altering the context นะครับจินตนาการเราเหมือนเราพลิกห้องนั้นนะครับไปอีกโลกหนึ่งเลยไปอีกด้านหนึ่งเลยแล้วมองหาทางออกที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าผมบอกว่าคุณเป็นนักเขียนแล้วคุณเขียนหนังสืออยู่ที่บ้านแล้วคุณเขียนหนังสือไม่ออกเลยนะครับหลายคนก็ใช้วิธีว่าไปนั่งเขียนในร้านกาแฟอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ง่ายคือการพลิกบริบทมันสิ่งที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ลองทำกันดูนะครับก็จำให้ได้เลยคือว่าทุกครั้งที่เรามองไม่เห็นความเป็นไปได้ในบริบทนั้นๆบางครั้งเราอาจจะต้องพลิกบริบทเราอาจจะต้อง altering the context ลองเปลี่ยนบริบทที่เราอาศัยอยู่เราลองมองทุกอย่างจากมุมมองของบริบทที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจอีกอันนึงในการที่จะพาเราให้เห็นความเป็นไปได้ในบริบทใหม่ๆข้อ5นะครับผมอยากให้ทุกคนจำไว้เสมอว่า you are always already a creative person ในความเป็นจริงไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตามพวกคุณมีศักยภาพในการสร้างสรรค์ตลอดเวลาอย่างเต็มเปี่ยมถ้าคุณไม่เชื่อนะฮะผมอยากให้คุณหลับตาลงแล้วก็คิดถึงตัวเองตอนสมัยที่คุณอายุ7 ขวบดูนะฮะ
คุณจะมองเห็นว่าในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยการสร้างสรรค์คุณมองเห็นทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยคุณทำทุกอย่างได้คุณเป็นทุกอย่างได้ อันนั้นคือความมหัศจรรย์ของตัวคุณนะฮะความมหัศจรรย์ของชีวิตคุณเพราะฉะนั้น you are always already a creative person พวกคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตลอดเวลาและนั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างว่าจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยมือของคุณในอนาคตไม่มีสิ่งใดเลยหรือธุรกิจใดเลยที่จะสร้างความมั่งคั่งได้โดยปราศจาก creativity หรือการสร้างสรรค์แล้วก็ผมก็หวังว่าทุกคนจะมองเห็นว่าการสร้างสรรค์นั้นน่ะอยู่ในตัวของพวกคุณทุกคนและพวกคนมีความสามารถที่จะเรียก creativity เหล่านั้นออกมาใช้ได้ทุกเวลาที่คุณต้องการ CI Talks